สวัสดีค่ะพวกเรากลุ่มที่3วันนี้จะมาถ่ายคลิปเพื่อทดสัญญาณเวลาสมาชิกกลุ่มมีดังนี้ 1. สวัสดีครับผมนายพินิจพงศ์เซนมอตีและ1เลขที่2ครับ 2. สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวธนวรรณ ภูศิลาเลขที่3ชั้นม .4 ทับ1 3. สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวบุญมีชมานีชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1นะคะเลขที่4ค่ะ 4. สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกพร ไข่มุก ชั้นม .4 ทับ1เลขที่12 ค่ะ 5. สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวณัฐพร ของแก้ว ชั้นม .4 ทับ1เลขที่16ค่ะ เครื่องเคาะสัญญาณเวลาเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองทางวิทยาศาสตร์ซึ่งสามารถใช้ในการปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ในโรงเรียนเช่นการหาอัตราเร็วของวัตถุที่เคลื่อนที่ในแนวตรงการศึกษาการเปลี่ยนแปลงความเร็วของการตกของวัตถุภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลกการวิเคราะห์แรงที่กระทำต่อวัตถุเครื่องเคาะสัญญาณเวลานี้ทำงานโดยการสร้างจุดบนกระดาษที่เคลื่อนที่ผ่านเครื่องเมื่อวัตถุเคลื่อนที่จุดที่ปรากฏบนแถบกระดาษของข้อมูลของระยะทางและช่วงเวลาที่วัตถุเคลื่อนที่ซึ่งข้อมูลที่จะช่วยในการคำนวณและวิเคราะห์อัตราเร็วของการเคลื่อนที่ของวัตถุซึ่งเครื่องเคาะสัญญาณเวลามีลักษณะแบบนี้หลักการทำงานของเครื่องเคาะสัญญาณเวลาเครื่องเคาะสัญญาณเวลาที่ใช้กันทั่วไปในโรงเรียนจะมีขดลวดพันพ้นรอบแกนเหล็กอ่อนเมื่อขดลวดได้รับความต่างของศักย์ไฟฟ้ากระแสสลับทำให้แกนเหล็กอ่อนมีอำนาจแม่เหล็กเป็นจังหวะซึ่งจะดูดคันเคาะให้กดบนกระดาษคาร์บอนโดยที่ปลายด้านหนึ่งจากคันเคาะจะติดกับตัวเคาะปลายแหลมที่จะเคาะลงไปตรงบริเวณพื้นที่การเคาะปกติไฟฟ้ากระแสสลับที่ใช้กับเครื่องจะมีสัญญาณไฟฟ้าเปลี่ยนแปลงด้วยความถี่50เฮิรตซ์ทำให้เครื่องสามารถเคาะได้50ครั้งใน1วินาทีวัตถุประสงค์ในการถ่ายเครื่องเคาะสัญญาณเป็นเวลา 1. เพื่อศึกษาการเคลื่อนที่ของวัตถุ 2. ทำความรู้จักเกี่ยวกับเครื่องเคาะสัญญาณเวลา 3. ทดลองเครื่องเคาะสัญญาณทั้ง3การทดลองได้แก่การใช้รุดลากแถบกระดาษผ่านเครื่องเคาะสัญญาณเวลาการปล่อยกระสอบทรายให้แถบกระดาษผ่านเครื่องเคาะสัญญาณเวลาการใช้เครื่องมือดึงแถบกระดาษผ่านเครื่องเคาะสัญญาณเวลา 4. เพื่อหาอัตราเร็วความเร่งจากแถบกระดาษที่ได้รับจากเครื่องเคาะสัญญาณเวลาอุปกรณ์ในการทดลองเครื่องเคาะสัญญาณเวลา 1. เครื่องเคาะสัญญาณเวลา 2. แถบกระดาษ 3. กระดาษคาร์บอน 4. แหล่งจ่ายไฟกระแสสลับหม้อแปลงโวลต์ขนาด 6-12 โวลต์ 5. รถทดลองหรือถุงทรายมวลสำหรับถ่วงการทดลองที่1มีดังนี้ค่ะข้อที่2มีดังนี้ค่ะข้อที่3มีดังนี้ค่ะผลการทดลองที่ 1 ทดลองโดยการใช้รถลากแถบกระดาษผ่านเครื่องเคาะสัญญาณเวลาผลการทดลอง 1. รถสามารถลากแถบกระดาษผ่านเครื่องเคาะสัญญาณเวลาได้ 2. แถบกระดาษเคลื่อนที่ค่อนข้างตรงและต่อเนื่อง 3. การเคลื่อนที่ของรถมีความสม่ำเสมอทำให้การลากแถบกระดาษเป็นไปได้อย่างต่อเนื่อง 4. สามารถใช้ผลการทดลองศึกษาการเคลื่อนที่ของรถได้อัตราความเร็วค่อนข้างคงที่ความเร็วใกล้เคียง0เมตรต่อวินาทีถ้าใช้รถเคลื่อนอย่างสม่ำเสมอคงความเร็วสม่ำเสมอการทดลองที่ 2 ทดลองโดยการปล่อยแถบกระดาษผ่านเครื่องเคาะสัญญาณเวลาผลการทดลองแถบกระดาษตึงและเคลื่อนที่ได้ตรงที่สุดการเคลื่อนที่ต่อเนื่องไม่มีแรงดึงจากมือมารบกวนเป็นวิธีให้ผลที่ดีที่สุดเพราะแถบกระดาษเคลื่อนที่อย่างเป็นธรรมชาติอัตราเร็วค่อนข้างคงที่ความเร่งใกล้เคียงผลการทดลองที่ 3 ใช้มือดึงแถบกระดาษผ่านเครื่องเคาะสัญญาณเวลาผลการทดลองมีดังนี้ 1. แถบกระดาษเอียงและโค้งเล็กน้อย 2. การดึงด้วยมือทำให้แรงไม่สม่ำเสมอ 3. การเคลื่อนที่ไม่ต่อเนื่องเท่าการทดลองที่ 2 อัตราเร็วไม่คงที่และมีความเร่งไม่คงที่จากการทดลองทั้ง3การทดลองได้แก่การใช้รถลากแถบกระดาษผ่านเครื่องเคาะสัญญาณเวลาการปล่อยแถบกระดาษผ่านเครื่องเคาะสัญญาณเวลาและการใช้มือดึงผ่านเครื่องเคาะสัญญาณเวลาพบว่าวัตถุสามารถเคลื่อนที่ผ่านเครื่องเคาะสัญญาณเวลาและเกิดจุดบนแถบกระดาษสามารถใช้ศึกษาลักษณะการทดลองได้โดยแต่ละวิธีให้ผลแตกต่างกันตามลักษณะการเคลื่อนที่และแรงที่กระทำต่อแถบกระดาษการใช้รถลากให้เคลื่อนที่ค่อนข้างสม่ำเสมอการปล่อยแถบกระดาษ
ทำให้เคลื่อนที่เป็นไปตามแรงโน้มถ่วงส่วนการใช้มือดึงทำให้ความเร็วไม่สม่ำเสมอเนื่องจากแรงดึงของผู้ทดลองเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาสรุปเครื่องเคาะสัญญาณเวลาใช้บันทึกความเคลื่อนที่ของวัตถุและนำข้อมูลไปวิเคราะห์อัตราเร็วและความเร่งได้อย่างมีประสิทธิภาพหากระยะทางระหว่างจุดบนกระดาษเพิ่มขึ้นแสดงว่าอัตราเร็วเพิ่มขึ้นแต่หากระยะทางห่างจากเดิมแสดงว่าอัตราเร็วคงที่อย่างไรก็ตามผลการทดลองอาจมีความคลาดเคลื่อนจากแรงเสียดทานการจัดตำแหน่งอุปกรณ์หรือแรงที่ใช้การลากและดึงแถบกระดาษดังนั้นการควบคุมตัวแปรการจัดการอุปกรณ์ให้เหมาะสมช่วยให้ผลการทดลองมีความถูกต้องและความแม่นยำมากขึ้น เริ่มจากการทดลองที่ 1 โจทย์กำหนดให้ s1 เท่ากับ 0.1 เซนติเมตร s2 เท่ากับ 0.1 เซนติเมตร s3 เท่ากับ 0.1 เซนติเมตร s4 เท่ากับ 0.2 เซนติเมตร และ t ยกกำลัง2เท่ากับ 0.0004 วินาทีกำลัง2จากนั้นใช้สูตรความเร่ง Sn บวก1ลบ Sn หารด้วย t ยกกำลัง2แล้วแทนค่าด้วย S4 ลบ S3 จะได้ 0.2 ลบ 0.1 เท่ากับ 0.1 เซนติเมตร แล้วนำ 0.1 หารด้วย 0.0004 ได้ 250 เซนติเมตรต่อวินาทีกำลัง2จากนั้นแปลงหน่วยจากเซนติเมตรเป็นเมตร โดยหารด้วย 100 จะได้ 2.5 เมตรต่อวินาทีกำลัง2ดังนั้นการทดลองที่ 1 มีค่าความเร่งเท่ากับ 2.5 เมตรต่อวินาทีกำลัง2ต่อมาการทดลองที่ 2 โจทย์กำหนดให้ s1 เท่ากับ 2.3 เซนติเมตร s2 เท่ากับ 2.1 เซนติเมตร s3 เท่ากับ 3.3 เซนติเมตร และ t ยกกำลัง2เท่ากับ 0.0004 วินาทีกำลัง2ใช้สูตรเดิมแล้วแทนค่าด้วย s3 ลบ s1 จะได้ 3.3 ลบ 2.3 เท่ากับ 1 เซนติเมตร จากนั้นนำ 1 เซนหารด้วย 0.0004 ได้ 2,500 เซนติเมตรต่อวินาทีกำลัง2แล้วแปลงเป็นหน่วยเมตรโดยการหารด้วย100จะได้ 25 เมตรต่อวินาทีกำลัง2ดังนั้นการทดลองที่ 2 มีค่าความเร่งเท่ากับ 25 เมตรต่อวินาทีกำลัง2สุดท้ายการทดลองที่ 3 โจทย์กำหนดให้ s1 เท่ากับ 0.3 เซนติเมตร s2 เท่ากับ 0.3 เซนติเมตร s3 เท่ากับ 0.4 เซนติเมตร s4 เท่ากับ 0.3 เซนติเมตร และ t ยกกำลัง2เท่ากับ 0.0004 วินาทีกำลัง2ใช้สูตรเดิมแล้วแทนค่าด้วย s3 ลบ s2 จะได้ 0.4 ลบ 0.3 เท่ากับ 0.1 เซนติเมตร จากนั้นนำ 0.1 หารด้วย 0.0004 ได้ 250 เซนติเมตรต่อวินาทีกำลัง2แล้วแปลงเป็นหน่วยเมตรโดยหารด้วย100จะได้ 2.5 เมตรต่อวินาทีกำลัง2สรุปผลการทดลองที่ 1 มีความเร่ง 2.5 เมตรต่อวินาทีกำลัง2การทดลองที่ 2 มีความเร่ง 25 เมตรต่อวินาทีกำลัง2และการทดลองที่ 3 มีความเร่ง 2.5 เมตรต่อวินาทีกำลัง2